เอ่มเอ่มแฮ่โอเคน้องๆขอกลับสวัสดีน้องๆและกันนตอนนี้มีรายการซีออมนะครับผมวันนี้ครับเป็นโอกาสที่ดีโคตรมาเลยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Dead by Daylight นะครับ Dead by Daylight นะครับผมโอเคตัวที่ผมมีนะครับก็มีตัวนี้แล้วก็ตัวไหนวะชื่อมันอยู่ไหน The Hillbilly นะครับ The Hillbilly แล้วก็ตัวThe เราว่าเฮียอะไรสักอย่างเลยนะอันนี้ The Tapper ตัวนี้ชื่อว่า The Tapper ตัวนี้The Hillbilly ส่วนตัวนี้ชื่อเฮียอะไรไม่รู้ The YTH เป็นคนไทยไม่ใช่ละตัวนี้ผมมีสกิลหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับเป็นสกิลนี้แล้วกันสกิลอะไรไม่รู้ที่รู้ใช้ก่อนโอเควันนี้จะมาสร้างห้องแล้วก็รอให้เหยื่อหลายลายมาเข้ากันนะครับผมโอเคได้เริ่มเกมแล้วนะครับผมที่เปิดเสียงดังนี้พ่อกูเปิดเองนะพ่อกูเปิดเองมีปัญหาอะไรพ่อกูเปิดเสียงดังอยู่แล้วไม่รู้ว่าหูอื้อหรือเปล่าที่เปิดเสียงดังนี้ไม่รู้ว่าหูอื้อหรือเปล่านะครับอยู่ในกล่องหรือเปล่าอยู่ในกล่องหรือเปล่ากล่องเฮียอะไรมันอยู่ในตู้อย่างนี้อยู่ไหนกันนะมันไปไหนแล้วเนาะใครมันตะรัดมาเนาะอันน่ะซ่อมพังแล้วลูกแกนี่จะไม่ได้อยู่ข้าตลอดไปตามจริงมันก็ไม่อยากอยู่กับข้าอยู่แล้วถูกปะมาสิลูกจะไปไหนน่ะมีรอยเท้าอยู่นะไปไหนล่ะลูกลูกเอาคนละคนนี่หว่าคนละคนครับไม่รอดแน่แกอย่าคิดว่าฉันโง่เหรอคิดว่าฉันโง่คิดใหม่ได้ก็แค่มันโง่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะอันนี้มาเกิดมานี่ที่ข้าขนนี่กลิ่นเลือดนี่มันเบานะไม่ใช่กลิ่นเลือดมันแรงกลิ่นเลือดมันเบาตัวนี้มันไม่อันนั้นเลยมันไม่ดิ้นเลยเสียบเลยเดี๋ยวขอวางกับดักละกันแม่แกนี่มันช่างโชคร้ายจนเหลือเกินเกิดมาแทนที่จะตั้งใจเรียนแกนี่มันนะจริงๆฉันจะขอดูก่อนนะว่ามีใครจะตามฉันมาไหมมาช่วยเพื่อนสิหันหลังให้แล้วเนี่ยเพื่อนในนี้มีเปิดตู้ไม่เจออะไรนั่นไงเห็นไหมจะมีใครมาไหมแกนี่เป็นผู้รอดตายหรือเปล่าไม่รู้ตีแรงแน่พวกของแกนี่มันซ่อมมาเร็วกันเสียเหลือเกินตามจริงหมั่นไส้เอาดิ้นสิลูกมีคนซ่อมเสร็จอีกหนึ่งรางแล้วเดี๋ยวจะให้มาพร้อมๆกันเลยตัวนี้บาดเจ็บซะด้วยคิดว่าฉันโง่เหรอแกคิดว่าฉันโง่เหรอไปอีกทางนึงแล้วเหรอนี่เหี้ยอะไรเนี่ยไปไหนแล้วมึงคิดว่ามึงจะเล่นหนังแขกเหรอเล่นหนังมึงไงแขกคุณหนังโบราณจับกันอย่างนี้รับรองป๊อปพันต้องมาแม่กินเลือดนี่มันเบานะกินเลือดไม่แรงนะจ๊ะที่แขวนอยู่ใกล้ๆอย่าดิ้นที่แขวนอยู่ใกล้ๆอย่าลูกตัวนี้มันยิ่งดิ้นหลุดง่ายอยู่ไม่ได้กินที่หรอกลูกมันมีคนแก้กับดักแล้วใส่มันมาช่วยกันหลายๆคนนะเนี่ยแก้กับดักแล้วปึ๊บโทษทีกดผิดแล้วลูกพ่อกดผิดนะลูกพ่อขอโทษมานี่โอเคท่านนี้น่าสงสารแกซะเหลือเกินเกิดมาพ่อแม่ให้มาเรียนไม่ใช่ให้มาตายอย่างนี้นี่ไส้ฟันไปอย่างนี้เลยเป็นหมูเชือดคอเลยทีเดียวฉันจะไม่หนีออกไปจากนั่นมีคนรักเพื่อนไปไหนคนรักเพื่อนเหรอ
จะรักหรือจะตายเอาไปไหนจะทำอะไรยังไงแกก็ต้องตายอยู่แล้วหรือไม่ฉันก็จะปล่อยให้แกเสียเลือดตายไปเองคายไปนะฮะคายเป็นเต่าเลยเหี้ยคานเข้าไปมีคนมาช่วยเหรอมีคนมาช่วยแถมยังแก้กับดักอีกต่างหากไม่เป็นไรมีตัวนี้มานี่จะไปไหนแล้วลูกแม่ไม่เป็นไรเรามีโบนัสแถมให้นี่ตายไปซะครั้งที่3คือตายนะครับคือถ้าหัวแขวน2 ครั้งแล้วเนี่ยก็แขวนครั้งที่1คือยังจะโดนอันนั้นอยู่นะครับยังจะโดนแบบโดนปัดอยู่นี้อยู่ครับอ้าวถ้าหัวแขวนครั้งที่1นี้ก็คือมันจะต้องให้กดสเปคบาร์นะครับแต่แขวนครั้งที่2นี่คือนะครับต้องรู้สตากรรมพูดนี่มันเป็นแบบอะไรอะฝรั่งพูดเลยทั้งครั้งที่2ตายแม่กินเลือดนี่มันช่างได้ใจซะเหลือเกินตัวกวนมาแล้วตัวเหี้ยอย่าพูดให้มากจะเจอไปไหนแล้วกินเลือดแลดเหรอลูกตัวอยู่1 เครื่องแล้วก็อีก2 ตัวไปไหนหรอวะฉันนี่ไหนแกไปไหนแล้วไปดูจีอะไรกันแถวไหนเสร็จแล้วได้เวลาเคลื่อนย้ายกลับดักแล้วลูกแม่ไปสิแกมาที่นี่หรือเปล่าไม่มาฉันขอไม่ได้เราจะไม่โง่เด็ดขาดหรือไม่มันก็อาจจะไปทางนู้นก็เป็นได้ไปไหนแล้วอย่าให้รู้นะถ้ารู้นี่ไม่ฆ่าเลยซะเมื่อไหร่ล่ะลูกมีคนมาเปิดกล่องตรงนี้แล้วมันต้องวนเวียนเป็นวิญญาณเดี๋ยวขอเอาเวลก่อน EXP ก็ EXP หน่อยสัก100 คะแนนไปไหนแล้วรบฉันไม่ได้หรอกสายตาอันโหดเลวฉันนี่เป็นฆาตกรเลยนะฆาตกรฆ่าแล้วฆ่าอีกไม่เอารอยเท้าอยู่อย่างนี้ชัดเจนไซตามะต้องมาไซตามะอยู่ไหนมาช่วยเพื่อนหน่อยแล้วหนีไปไหนแล้วไซตามะหนีร้ายตัวไซตามะไปไหนแล้วหนีไปไหนแล้ววะไม่รู้ทางออกมันอยู่เราก็จะนั่งจะวางมันเอาไว้ตรงนี้แหละมั้งแม่ไซตามะนี่มันไปไหนวะไอ้ไซตามะจำไว้นะเว้ยถ้าแกเป็นไซตามะนะแกไม่ใช่ลูกอะแกเนี่ยจะเป็นพ่อแม่เป็นเนนไม่ใช่แล้วเชี่ยแม่เป็นเอดพ่อเป็นเนนคำส่วนแกน่ะต้องเป็นไซตามะส่วนรัดมันหนีกันไปหมดแล้วไม่เป็นไร2 ตัวก็ยังดีอย่างนั้นก็วีโทลี่ไวโทลี่เหมือนกันเกือบ1 ขีดเวรกรรมเชี่ยขออัปเกรดก่อนแล้วกันนะครับถุงมือเอาไหนดีเอานี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็อัพถุงมือปึ๊บแล้วก็อะไรต่อผมจะทุยเอาอันไหนดีเนาะอันนี้เอาอันนี้ดีกว่าครับปึ๊บหมดนะครับโอเคครับผมก็จะมาเล่นทีละตาอย่างนี้นะครับพอดีว่าที่ผมมาเล่นทีละตาอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับว่าจะเปลี่ยนเสียงทำไมล่ะลูกที่ผมมาเล่นทีละตาอย่างนี้ก็เพราะว่า
เพื่อความเร็วของคลิปนะครับเดี๋ยวคนดูจะเบื่อกันนะครับโอ้ยเขาจะบอกว่าแคสอะไรวะอีกอย่างหนึ่งคนดูเขาจะเบื่อแล้วเขาจะบอกว่าโอ้ยแคสอะไรตั้งนานโอ้ยไม่อยากแคสหรอกตั้งนานอย่างเงี้ยใครจะไปดูวะ2 อย่างเหตุผลที่ 3คือขี้เกียจตัดต่อนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ครับใครชอบมากๆอย่าลืมกดซับให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้คนจะคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ